แซ่บขนาดเลยพี่น้องจ้ามาดูจ้ากินข้าวน้ำกันน้ำกันพี่น้องอาจารย์แซ่บๆต้มจืดบะขมแซ่บขนาดเลยพี่น้องจ้ามาดูจ้ากินข้าวก่อน